นนี่ทำอะไรลูกทำอะไรคะอย่ากวนยายนะแทนนี่จะเอาหน้ากากอนามัยให้คุณยายทุกคนนะคะก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะถ้าใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยแทนนี่จะตีมือให้หักเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองใครไม่ดูแลตัวเองนะคะเชื้อไวรัสมันจะมากินปอดคุณนะคะฉะนั้นให้ระวังตัวเองให้ดีใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะคะเข้าใจหรือยังไปแล้วนะคะบ๊ายบายโคโรนาคือไวรัสโคตรน่ารักนะคือเราฝากติดตามช่องแทนนี่หมาอินดี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ